ยกขึ้นอาร์ค2 ครั้งมิเตอร์ตัวที่2ได้236โวลต์เท่าแหล่งจ่ายไฟบ้านแสดงว่าขั้วนิวทรัลหลอมติดกันแล้วครับคลิปนี้ต่อจากคลิปไฟฟ้าตอนที่149ครับการใช้เบรกเกอร์อย่างไรให้ทนไม่พังง่ายจะทำการทดสอบ3ยี่ห้อ3รูปแบบเป็นแบบแกะกล่องของใหม่ทั้งหมด 1. Safety Breaker ยี่ห้อ Philips 2 โพล1 Element ขนาด10แอมป์220โวลต์ AC 2. Main Breaker ยี่ห้อ Nano รุ่น NMD42 C50 เท่ากับขนาด50แอมป์นิสัย C พิกัดกระแสลัดวงจรสูงสุด 10,000 แอมป์หรือ10 kA 400 โวลต์ AC 3. เบรกเกอร์ลูกย่อยชไนเดอร์รุ่น IK60N C10 เท่ากับขนาด10แอมป์นิสัย C พิกัดกระแสลัดวงจรสูงสุด 6,000 แอมป์หรือ6 kA 230/400 โวลต์ AC การใช้งานเบรกเกอร์อย่างไรให้ทนสมมุติว่านี่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ลัดวงจรหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินกระแสเกินอยู่หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินกระแสมากกว่า10แอมป์ขึ้นไปอาจมีการหลอมติดกันได้ขณะออนเบรกเกอร์ขึ้นในคลิปไฟฟ้าตอนที่109ทดสอบกระแสเกินฟิลิปใช้กระแสเกินประมาณ20แอมป์เมื่อออนเบรกเกอร์ขึ้นก็จะหลอมติดกันทั้ง2ขั้วเมื่อเบรกเกอร์ทิปลงมาหรือออฟเบรกเกอร์ลงมาสังเกตแสงจากหลอดไส้ที่ทดสอบไม่ดับครับการใช้ให้ทนเราต้องปิดสวิตช์ที่เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือดึงปลั๊กออกหรือปิดสวิตช์ไฟทั้งหมดที่เบรกเกอร์ตัวนั้นคุมไฟอยู่จากนั้นออนขึ้นก็จะไม่มีการหลอมติดกันครับการอาร์คติดกันจะไม่เกิดขึ้นในจังหวะออฟหรือดีดออกเพราะเป็นจังหวะที่จากออกจากกันแต่จะหลอมติดกันตอนจังหวะออนขึ้นเหมือนการออกเหล็กแต่โอกาสที่จะติดกันของขั้วก็เป็นไปได้ยากครับและเมื่อหลอมติดกันแล้วถ้าเราออฟเบรกเกอร์เป็นเวลานานๆก็อาจทำให้ขั้วที่หลอมหลุดออกจากกันได้เนื่องจากขณะออฟจะมีแรงดึงออกครับวิธีตรวจเช็คว่าติดกันหรือไม่ก็ให้ออฟเบรกเกอร์ลงมาจากนั้นทำการวัดไฟถ้าได้เท่าไฟบ้านหรือประมาณ220โวลต์ก็แสดงว่าขั้วหลอมติดกันแล้วถ้าไขว้แบบนี้ขั้วหลอมอยู่ฝั่งนี้ครับถ้าไขว้แบบนี้ขั้วหลอมอยู่ฝั่งนี้ครับแต่ถ้าวัดขั้วไฟขาออกได้220โวลต์ก็แสดงว่าขั้วหลอมติดกันทั้ง2ขั้วครับถ้าแบบนี้สายอาจจะไหม้หรือเกิดไฟไหม้บ้านได้ไฟที่บ้านผมวัดได้235โวลต์ AC ครับผมจะทำการทดลองให้เห็นว่าขั้วหลอมนั้นสามารถเกิดขึ้นได้จริงขั้วลายเข้าฝั่งนี้มิเตอร์ตัวที่1วัดไขว้ด้านนี้มิเตอร์ตัวที่2วัดไขว้ด้านนี้สังเกตตอนนี้จะไม่มีไฟ220โวลต์แต่โวลต์ที่เกิดขึ้นไม่มากตรงนี้คือการเหนี่ยวนำผ่านอากาศมาครับสวิตช์นี้เปรียบเหมือนสายไฟลัดวงจรอยู่สังเกตมิเตอร์ทั้ง2ตัวถ้ามีไฟ220โวลต์ก็แสดงว่าขั้วหลอมติดกันแล้วครับการเทสผมจะไม่ตัดต่อเพื่อให้เห็นและวิเคราะห์ได้แต่จะเร่งความเร็วแทนครับสังเกตที่มิเตอร์
1ครั้งที่1 2 3 4อะไรมึงจะดูไม่ได้ปรากฏว่าฟิลิปตัวที่1ที่ทดสอบตอนนี้ขั้วไม่หลอมและไม่พังครับลองฟิลิปตัวที่2สั่งซื้อจากร้านค้าในออนไลน์สั่งมาพร้อมกับตัวที่1ครับยกขึ้นอาร์ค2 ครั้งมิเตอร์ตัวที่2ได้236 โวลต์เท่าแหล่งจ่ายไฟบ้านแสดงว่าขั้วนิวทรัลหลอมติดกันแล้วครับถ้าไม่แน่ใจให้วัดความต้านทานถอดสายออก1 เส้นเพื่อตัดวงจรก็จะสามารถวัดความต้านทานได้แล้วครับให้ถอดสายลายหรือสายที่มีไฟออกเพื่อความปลอดภัยทำไมต้องถอดสายลายออกจึงจะปลอดภัยให้ไปดูคลิปไฟฟ้าตอนที่106ครับวัดฝั่งนิวทรัลติดกันได้0 โอห์มวัดฝั่งลายไม่ติดกันไม่มีโอห์มครับลองวัดย่านเสียงวัดฝั่งนิวทรัลติดกันมีเสียงวัดฝั่งลายไม่ติดกันไม่มีเสียงครับต่อไปทดสอบเมนเบรกเกอร์ยี่ห้อนาโนคำเตือนเมื่อเบรกเกอร์เกิดการลัดวงจรเบรกเกอร์ตัวที่ใช้ขนาดแอมป์สูงจะพังง่ายกว่า
เบรกเกอร์ที่ใช้ขนาดแอมป์ต่ำในการทดลองในคลิปนี้3ยี่ห้อมียี่ห้อนาโนที่ใช้แอมป์สูงกว่าเพื่อนคือ50แอมป์ครับส่วนฟิล์มฟิลิปกับชไนเดอร์เป็นขนาด10แอมป์ครับเทสแบบไม่ตัดต่อเช่นกันครับเมื่อออนเบรกเกอร์ขึ้นมิเตอร์ตัวที่1มีไฟ235โวลต์ตัวที่2มีไฟ0โวลต์แสดงว่าขั้วฝั่งขวาขาดครับลองวัดไฟต้นทางได้234โวลต์ไฟปลายทางได้29โวลต์แสดงว่ามีขั้วภายในขาดครับดังนั้นเมื่อผมทำการลัดวงจรเมนเบรกเกอร์ก็จะไม่ทริปแล้วครับถ้าจะวัดความต้านทานขณะมีไฟว่าฝั่งใดขาดก็เอาสายออก1เส้นเพื่อตัดวงจรให้เอาสายลายออกเพื่อความปลอดภัยครับฝั่งซ้ายไม่ขาดฝั่งขวาขาดครับทดสอบเบรกเกอร์ลูกย่อยชไนเดอร์ในกรณีเป็นเบรกเกอร์ลูกย่อยให้เอาสายมิเตอร์จับที่สายนิวทรัลหรือขั้วนิวทรัลที่ปลั๊กกาวก็ได้แล้วสายมิเตอร์อีกเส้นวัดที่ขั้วลายขาออกเบรกเกอร์ลูกย่อยเมื่อออนเบรกเกอร์ลูกย่อยขึ้นไฟจะวัดได้235โวลต์ถ้าไม่ได้แสดงว่าเบรกเกอร์ลูกย่อยขาดเมื่อออฟเบรกเกอร์ลูกย่อยลงมาไฟจะวัดไม่ได้ถ้าวัดได้แสดงว่าเบรกเกอร์ลูกย่อยขั้วหลอมติดกันแล้วครับการเทสจะไม่ตัดต่อแต่จะใช้วิธีเร่งความเร็วแทนครับ
นี่ก่อนคือมันก็รู้เนี่ยก็ได้มีไปแล้วนะผมไม่ต่อไปมาต่อมาพี่ดูสังเกตดูไม่ต่อไปมาเลยครับแล้วก่อนสังเกตดูกดแค่ไม่ต่อไปมาครับเนี่ยเขาไม่ต่อไปมาเลยครับไม่ต่อไปมาเลยครับผมลองเลิกแล้วก่อนก็ไม่ต่อนะต้องปล่อยลงไปแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ก็ต่อครับผมจะทำอะไรต้องรอกันมันจะต่อได้ต้องต่อไปก็มาครับชไนเดอร์ยังคั่วไม่ติดและยังไม่พังตอนน่าจะทำการทดสอบแบบโหดทดสอบหลายยี่ห้อเท่าที่ผมจะหาได้ว่ายี่ห้อไหนจะอยู่ยี่ห้อไหนจะไปครับขอบคุณที่รับชมครับ